สวัสดีค่ะ Hello, our beautiful students. We hope that you're doing well. And let me tell you something. This will be the first time that you have ever learned what you are about to learn. You have never learned this before. โอ้โหนะคะบทเรียนของเราวันนี้ก็อย่างที่ครูคริสโตเฟอร์เพิ่งบอกมาค่ะจะเป็นบทเรียนที่ทุกคนไม่เคยเรียนมาก่อนนะแล้วก็นี่จะเป็นครั้งแรกที่ทุกคนได้เรียนกันด้วยนะคะเพราะว่าบทเรียนนี้ก็คือ never like ever นั่นเองค่ะ never like ever จะแปลว่าอะไรได้บ้างนะแล้วก็มาใช้ในประโยคได้ยังไงเดี๋ยววันนี้ให้ครูคริสมาช่วยอธิบายนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นมาดูกันก่อนว่าทุกคนจะได้เรียนในคลาสนี้เนี่ยเรียนไปแล้วได้อะไรบ้าง Let's talk about our objective a bit. Yes, today we have got two objectives. Objective number one, we are going to be describing our new experiences. And objective number two, we will be learning to use the two words that are used in the introduction of today's lesson. The first word being never, and the second word being ever, to talk about events that are happening now for the first time. นะคะที่เราจะมาเรียนกันก็คือเรื่องของ never แล้วก็ ever ซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของtense ใช่ไหมแต่ว่าการที่เราจะพูดคุยกันอย่างตอนนี้เราคุยกับคุณครูเนี่ย I am talking to teacher Christopher มันก็เป็นเรื่องของณขณะนี้ที่เรากำลังทำกันอยู่นะคะหรือว่าเราจะใช้พูดในเรื่องของประสบการณ์ใหม่ๆเช่นฉันไม่เคยไปอเมริกาเลยหรือว่านี่เป็นครั้งแรกที่ฉันมาเมืองไทยประสบการณ์แบบนี้เราก็สามารถใช้คำว่า never หรือว่า ever เข้าไปในประโยคกันได้ค่ะมาดูกันก่อนดีกว่าค่ะว่า tense นะคะหรือว่าพวกรูปแบบต่างๆโครงสร้างของการใช้ประโยคเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในหมวดของ never กับ ever ได้ยังไงค่ะ Let's start with the first topic is about past perfect. Yes, and just to recap, students, when you hear the term past perfect, very often and also known as past tense, it is always referring to events or things that have happened in the past. อดีตนั่นเอง The past being this morning, yesterday, last week, last month, last year, or 100 years ago. มันสามารถเป็นเรื่องของเมื่อวานก็ได้เรื่องของเดือนที่แล้วก็ได้นะปีที่แล้วหรือว่า100 ปีที่แล้วก็ได้เพราะเป็นเรื่องของ past เป็นเรื่องของอดีตหมดเลยค่ะ How can we use never and ever together with past perfect? It's a very good question. Let's dig into this. Use the past perfect with never or ever to talk about events in the past that have happened for the first time. Here is an example here. Louis was very excited. He had never visited Rome before. Never means this had not happened yet. It had not happened before. It sits between had and the past participle. ใช่ค่ะก็คือคำว่า never ในรูปประโยคที่บอกว่าลูอิสเนี่ยเขาแบบว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าเขาไม่เคยไปโรมมาก่อนเห็นไหมคะว่าเขาไม่เคยไปโรมมาก่อนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้คำว่าเหมือนกับ had ที่สามารถอธิบายในเรื่องของ past participle เข้ามารวมเข้าด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นทั้งประโยคนี้เนี่ยมันก็คือ never กลายเป็นว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะไม่ใช่แปลว่าเราไม่เคยนะแต่ว่ามันสิ่งที่เราจะไปเนี่ยโรมเนี่ยไม่เคยฉันไม่เคยไปมาก่อนเลยเราถึงใช้คำว่า never เข้ามาในรูปประโยคนั่นเองค่ะ sentence number 2 Louis was very excited. It was his first time he had ever visited Rome. Ever emphasizes or puts special attention on that is the first time that it had happened. ถ้าเราใช้ ever เนี่ยก็จะเป็นการเน้นย้ำนะคะว่าเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นนะคะก็คือลุยส์เนี่ยเขาตื่นเต้นมากเลยมันเป็นครั้งแรกที่เขาได้ไปโรมค่ะมันจะไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรรูปประโยคเนี่ยจะไม่เหมือนกับก่อนหน้านี้ the structure in this sentence is a little bit different from the first one. Yes. Because the first one it used never and the second one is used ever. That is correct. But the meaning is still the same. The meaning is still 100% the same. It is describing something in Louis' life experience that is happening for the first time. ค่ะก็คือเหมือนกับเรา
อธิบายหรือว่าเล่าเรื่องราวว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับหลุยส์เพียงแค่เป็นครั้งแรกนะคะเช่นหลุยส์เนี่ยเขาไม่เคยไปโรมมาก่อนกับอันที่2ที่บอกว่าหลุยส์ตื่นเต้นมากมันเป็นครั้งแรกที่เขาไปโรมนั่นเองค่ะสรุปว่าทั้ง2แบบที่มี never กับ ever นะคะก็คือกำลังพูดถึงประสบการณ์ในอดีตของหลุยส์ซึ่งอดีตของเขาเนี่ยตอนไปโรมเนี่ยอาจจะมีตั้งแต่หลุยส์ยังเรียนอยู่ก็ได้นะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยหลุยส์อาจจะแก่มากแล้วก็แถมไปโรงเรียนเป็น100 รอบได้แล้วหลังจากนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราถึงจะใช้ never หรือว่า ever เข้ามาช่วยค่ะ Let's move on to the next part is present perfect Yes. How it works present perfect Good question, Teacher Jasmine. Just like we recapped past perfect, we shall do the same with present perfect, also known in English as the present tense. Present, not the type of present that you get on your birthday or you get on Christmas. No, this has got a completely different meaning. Present meaning events that are taking place right now, usually in this moment. For example, you guys listening to this lesson, that is present tense. It is an experience that is happening right now. นะคะก็คือ present เนี่ยไม่ได้แปลว่า present ที่แปลว่าของขวัญที่เรามักจะได้รับตอนวันเกิดหรือว่าช่วงคริสต์มาสนะคะแต่ว่า present เนี่ยก็คือเหตุการณ์หรือ event ที่กำลังเกิดขึ้นณขณะนี้ค่ะเช่นครูคริสบอกว่าทุกคนกำลังฟังครูคริสแล้วก็ครูแจ๊สอธิบายถึงบทเรียนนี้อยู่นี่ก็เป็นเรื่องของ present หรือว่าณขณะนี้ now นั่นเองนะจ๊ะPerfect. Use the present perfect with never or ever to talk about events that are happening now for the first time. นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยpresent perfect เนี่ยไม่ว่าจะใช้ never หรือกับ ever เนี่ยก็ใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกได้เหมือนกันค่ะมาดูกันนะคะว่ามันใช้ได้ยังไงบ้างเดี๋ยวให้ครูคริสยกตัวอย่างแรกกันเลย Sentence number 1. Tara is very excited. She has never visited Tokyo before. นะคะปกติเนี่ยเราอาจจะยืนมองทาร่าเนี่ยนางอาจกำลังวิ่งไปวิ่งมาอย่างตื่นเต้นเรามองแล้วก็บอกเพื่อนอีกคนนึงว่าเนี่ยทาร่าตื่นเต้นมากนางไม่เคยมาโตเกียวมาก่อนนะคะก็จะเห็นความแตกต่างจากอันแรกไหมที่กำลังพูดถึงเคสเนี้ยเรากำลังพูดถึงปัจจุบันกันเลยนะคะซึ่ง never ในประโยคนี้ก็คือเอามาใส่เพื่อให้เห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทาร่าไม่เคยมาโตเกียวมาก่อนค่ะเราถึงใส่คำว่า never she has never visited Tokyo before ไม่เคยมาก่อนนะจ๊ะโอเค number 2 and before I move on to number 2 I just want to put emphasis on the word is. Is a word that is usually used when we are talking about the present tense. ครูคริสบอกว่า is เนี่ยก็สำคัญนะเพราะว่ามันใช้เน้นย้ำนะคะบอกถึงความเป็นปัจจุบันก็คือ Tara is คือเธอเนี่ยกำลังตื่นเต้นเลยณขณะนั้นนั่นเองนะคะ Sentence number 2. Tara is very excited. It's the first time she has ever visited Tokyo ถ้ากรณีนี้ยังอยู่กับปัจจุบันนะคะก็คือเรายังมองว่าทาร่าเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาตื่นเต้นอยู่กับเมืองโตเกียวนะแล้วเราก็หันไปพูดกับเพื่อนว่าเนี่ยทาร่าตื่นเต้นมากนี่เป็นครั้งแรกที่หล่อนมาโตเกียว ever เนี่ยก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมก็คือเน้นย้ำว่ามันเป็นครั้งแรกที่ทาร่ามาโตเกียวนั่นเองค่ะ so ever is used to emphasize that it is the first time for Tara to be in Tokyo. That is correct. It is putting special attention on the fact that it is her first time. ค่ะเดี๋ยวมาให้เห็นภาพเพิ่มเติมกันอีกสักนิดเมื่อกี้ก็จะเป็นเรื่องของ Tara เป็นเรื่องของ Louis นะคะเดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมตัวอย่างค่ะเป็นเรื่องของ John บ้าง Yes, let's talk about John. The two phrases that we are about to read for you use past perfect or past tense, and the second one uses present perfect or present tense. Number 1, John was so nervous. He had never met his advisor before. Number 2, John is so nervous. He has never met his advisor before. The difference between these two sentences is that the first one start with was. That is correct, yes. And the second one start with is. Yes. นะคะความแตกต่างของ2ประโยคนี้ที่ครูคริสเพิ่งอ่านไปก็คือประโยคแรกเนี่ยมันเริ่มด้วยการใช้ was ใช่ไหมก็คือเหตุการณ์ตอนนั้นเกิดขึ้นก็คือ
เขาเนี่ยแบบทำวิจัยอยู่แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขากังวลมากเพราะว่าเขาไม่เคยเจอครูของเขามาก่อน advisor หรือว่าผู้ดูแลนะคะเวลาทำวิทยานิพนธ์ทำวิจัยเนาะส่วนในประโยคที่2ค่ะก็คือเขาก็คือรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเรามองเข้าไปอยู่ในห้องแล้วเห็นว่าจอห์นเนี่ยกำลังตื่นเต้นอยู่เลยเขาไม่เคยเจอคุณครูของเขามาก่อนนะคะเขาก็เลยรู้สึกกลัวนะเป็นเรื่องปัจจุบันกับตอนที่เขาเรียนหนังสืออยู่นะคะ2ประโยคนี้เห็นได้ชัดว่าใช้ tense ที่ไม่เหมือนกันค่ะใครไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูแรกๆได้นะคะว่า tense ที่ว่ามาครูคริสอธิบายไว้อย่างชัดเจนทีเดียวว่ามันใช้ยังไงกันบ้างค่ะก่อนที่จะลืมนะจ๊ะมาทำกิจกรรมกันดีกว่าค่ะ activity 1 Activity number 1. Circle the correct word in each sentence. Last summer was the first time we had never or ever gone camping. It rained every day. Number 2. I had never or ever eaten risotto until I went to Milan. Now I cook it for myself at home. Number 3. They had never or ever been overseas before they went to Paris. They thought the flight was exciting. Number 4. We traveled overnight from Bangkok. It was the first time I had never or ever slept on a train. Sentence number 5. I heard you went to Madrid last month. Was that the first time you had ever or never been there? ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทำแล้วเนี่ยถูกทั้งหมด5ข้อหรือ6ข้อที่ผ่านมานี้นะคะดูเฉลยกันได้ท้ายบทเรียนนะจ๊ะแล้วก็ใครที่ทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรค่ะสามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอของพวกเราได้ใหม่ตั้งแต่แรกนะคะ Let's wrap up นะคะมาสรุปกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้เราเรียนอะไรไปบ้างนะเราเริ่มต้นด้วยการพูดถึง ever and never Yes. We start off by talking about never and ever Yes. and the difference between past perfect which mean อดีตซึ่งก็คืออดีตนะคะ and present perfect ที่แปลว่าณขณะนี้หรือปัจจุบันนั่นเองค่ะใครที่อยากจะรู้ว่ามันใช้งานยังไงบ้างนะแล้วเอาไปใส่ในประโยคแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นความหมายจะเปลี่ยนไปไหมก็ย้อนกลับไปดูกันได้นะคะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะวันนี้เรา2คนจะต้องลากลับไปแล้วแต่ก่อนที่จะไปเนี่ยให้ครูคริสโตเฟอร์เนี่ยพูดแฮชแท็กของเรานิดหนึ่งนะคะอย่าลืมว่าวันนี้นะเรียนแล้ว and then you repeat Whatever she said. Yeah, whatever I said, you have to repeat from now. So, เรียนไปแล้ว เรียนไปแล้ว ฝึกแล้ว ฝึกแล้ว อย่าลืม อย่าลืม นำไปใช้ นำไปใช้ แล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในคลิปวิดีโอครั้งหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย See you